สวัสดีครับวันนี้ผมมีที่ดินแปลงสวยมาฝากอีกแล้วครับรหัสทรัพย์ PCR 2535แปลงนี้อยู่ที่ตำบลเจริญเมืองอำเภอพานจังหวัดเชียงรายเนื้อที่รวมประมาณ3ไร่3งาน83ตารางวาตอนนี้ลดราคาพิเศษเลยครับจาก1,100,000 บาทเหลือเพียง1 ล้านบาทท้วนเท่านั้นที่ดินเป็นโฉนดครุฑแดงนส4 จพร้อมโอนค่าโอนคนละครึ่งครับสบายแปลงนี้ดีมากครับหน้ากว้างติดถนนคอนกรีตกว่า54เมตรมีไฟฟ้าพร้อมหน้าแปลงมีต้นไผ่ไว้เก็บหน่อกินหรือขายได้ด้วยวิวรอบๆนี่คือธรรมชาติล้วนๆทั้งทุ่งนาและภูเขาอยู่ใกล้ชุมชนแค่700เมตรเองครับส่วนตัวแต่ไม่เปลี่ยวแน่นอนอากาศดีมากๆเหมาะมากเลยครับสำหรับคนที่อยากมีบ้านสวนไว้พักผ่อนหรือจะทำโฮมสเตย์เล็กๆแนวธรรมชาติใครอยากซื้อเก็บไว้รอราคาขึ้นในอนาคตก็คุ้มสุดๆทำเลก็ดีครับห่างถนนใหญ่พานไปป่าแดดแค่2กิโลเมตรใกล้ธกสและเซเว่นอีเลฟเว่นประมาณ3กว่ากิโลไปตัวอำเภอพานก็แค่9กิโลเองครับจะเข้าเชียงรายก็ไม่ไกลแค่40กว่าโลไปสนามบินก็ประมาณ50กว่าโลสนใจที่ดินแปลงนี้ติดต่อผมได้เลยครับมานพโทรหรือไลน์0914783706คุยง่ายตอบไวดูแลให้จนถึงวันโอนเลยครับและถ้าไม่อยากพลาดแปลงสวยๆราคาดีๆแบบนี้อีกอย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์แล้วก็กดกระดิ่งแจ้งเตือนเอาไว้ด้วยนะครับจะได้ไม่พลาดตอนผมลงแปลงใหม่ๆนะครับThank you.